ปัญหาผมมีหลากหลายตั้งแต่ผมแห้งเสียจากการทำสีผมมันรังแคผมร่วงผมบางนะครับอิงเชื่อเลยว่าทุกคนเนี่ยต้องเคยเจออย่างน้อยๆเนี่ยก็ 1-2 ปัญหามาก่อนแต่ว่าผลิตภัณฑ์ในตลาดเนี่ยก็มีมากมายจนน่าสับสนบางตัวเนี่ยรู้เลยว่าเคลมการตลาดแรงมากนะครับแต่ว่าซื้อมาใช้แล้วก็ไม่ได้เห็นผลเท่าไหร่หรือบางตัวเราก็อาจจะใช้ผิดวิธีนะครับไปจับคู่ใช้กับตัวอื่นๆที่ทำให้มันเนี่ยไม่เห็นผลโดยที่เราไม่รู้ตัวเลยด้วยซ้ำที่ผ่านมาเนี่ยวิดีโอของอิงก็อธิบายคอนเซปต์ของการใช้ hair care มาเยอะแล้วแต่หลายๆคนก็บอกอิงนะครับว่าอยากให้ชี้เป้าไปเลยได้ไหมว่าต้องใช้อะไรกันแน่วันนี้เนี่ยอิงก็เลยได้ออกไปศึกษาส่วนผสมของ hair care ต่างๆในตลาดนะครับที่อิงคิดว่าน่าจะเห็นผลที่สุดสำหรับปัญหาผมแต่ละประเภทซึ่งเดี๋ยวอิงจะมาจัดเป็นรูทีนให้ดูเลยนะครับโดยใช้หลักการของ hair cycling หรือการใช้ hair care สลับวันกันเพื่อเห็นผลมากที่สุดเพราะนอกจากการเลือกผลิตภัณฑ์ hair care แบบเดี่ยวๆทีละตัวแล้วนะครับสิ่งที่สำคัญมากๆเลยก็คือการคำนึงถึงรูทีนโดยรวมจะได้แก้ไขปัญหาได้ตรงจุดแบบไม่ซ้ำซ้อนไม่ขาดไม่เหลืออะไรนะครับก่อนอื่นเลยเรามาเริ่มจากปัญหาผมแห้งเสียชี้ฟูไม่มีน้ำหนักกันก่อนดีกว่าหน้าตาเป็นยังไงแล้วเกิดเพราะอะไรกันแน่เชื่อเลยว่าเป็นปัญหาผมอย่างหนึ่งที่หลายคนมีเลยนะครับโดยเฉพาะใครที่ย้อมสีผมเพราะว่าการย้อมสีผมเนี่ยก็คือการทำลายชั้นนอกของเส้นผมหรือว่าชั้นคิวติเคิลโดยกลยุทธ์ผลาญภพสุดๆคิวติเคิลเนี่ยอยากให้นึกภาพว่าเขาเป็นเหมือนกับกระเบื้องปิดหลังคาบ้านอยู่เวลาที่กระเบื้องมันเรียบแล้วก็ปิดสนิทเนี่ยเส้นผมก็จะดูเงางามนะครับดูชุ่มชื้นแล้วก็ไม่ชี้ฟูแต่ว่าเวลาที่เราย้อมผมเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราจะใช้สารเคมีอย่างเช่นแอมโมเนียนะครับเพื่อเพิ่มค่า pH ของเส้นผมเวลา pH มันสูงขึ้นเนี่ยมันก็จะทำให้ตัวคิวติเคิลหรือว่าชั้นนอกตรงนี้เนี่ยมันเปิดออกพอหลังจากที่หลังคาเปิดแล้วเนี่ยเราก็จะใช้ส่วนผสมอย่างเช่นไฮโดรเจนเพอรอกไซด์นะครับเข้าไปฟอกสีผมโดยทำลายพวกเมลานินหรือว่าเม็ดสีที่ให้สีผมอยู่นะครับที่อยู่ในชั้นของคอร์เท็กซ์หรือว่าชั้นในของเส้นผมอันนี้นี่แหละสุดท้ายเนี่ยพอเมลานินมันโดนทำลายไปหมดแล้วนะครับสีผมก็จะเป็นสีขาวทีนี้เนี่ยเราถึงใส่โมเลกุลของสีย้อมเข้าไปทดแทนสีเมลานินที่หายไปแล้วทั้งกระบวนการนี้เนี่ยทำให้คิวติเคิลโดนทำลายไปหมดเลยนะครับแล้วก็ไม่สามารถกลับมาสมานหรือว่ากลับมาเป็นหลังคาที่เรียบเนียนได้อีกต่อไปเพราะอย่าลืมว่าเส้นผมของเราเป็นสิ่งที่ตายแล้วนะครับเขาไม่ได้เหมือนกับผิวหนังของเราเป็นอวัยวะที่สามารถซ่อมแซมตัวเองได้เพราะฉะนั้นพังแล้วพังเลยนะครับแต่ว่าจะมีวิธีไหนบ้างไหมที่เราสามารถทำเพื่อที่จะให้น้องเนี่ยกลับมาดูแข็งแรงหรือว่าดูชุ่มชื้นมากขึ้นมาพูดถึงผลิตภัณฑ์แล้วก็ส่วนผสมที่ควรมองหากันสำหรับแชมพูเนี่ยคนกลุ่มนี้ควรจะหาอะไรที่มีสารทำความสะอาดหรือว่า surfactants ที่อ่อนโยนเป็นพิเศษนะครับเพราะหน้าที่ของ surfactant ก็คือการดึงน้ำมันออกนะครับซึ่งแน่นอนว่าเส้นผมของเราชั้นนอกมันก็มีน้ำมันอยู่ถ้าใช้ตัวที่แรงจนเกินไปอาจจะดึงออกไปเยอะจนเกินไปนะครับทำให้คิวติเคิลหรือว่าชั้นนอกตรงนี้เนี่ยมันเสียหายมันแห้งมันแตกยิ่งกว่าเดิมและสำหรับคนที่ทำสีผมเนี่ยการใช้ surfactant ที่อ่อนโยนเนี่ยก็เป็นการถนอมสีด้วยนะครับทำให้ surfactant เนี่ยมันไม่ดึงสีผมออกไปเร็วจนเกินไปสีผมก็จะอยู่ได้นานขึ้นนั่นเองแชมพูตัวหนึ่งที่คนพบเมื่อไม่นานมานี้นะครับที่ว่ามันอ่อนโยนมากๆเลยน่าจะเหมาะกับคนกลุ่มนี้นะครับก็คือตัว Dr. Bio Wrap Up Shampoo ราคา520 บาทสำหรับ750 ml ราคาเนี่ยคุ้มมากตามสไตล์ของ Dr. Bio เลยนะครับแล้วก็ surfactant ที่ให้มาก็น่าสนใจมีพวกตระกูล glucoside นะครับ hydroxysultane มี sulfosuccinate นะครับแล้วก็ sodium stearyl lactylate นะครับตัวพวกนี้เนี่ยต้องบอกว่าไม่ใช่ surfactant ที่พบได้ในแชมพูทั่วไปในตลาดนะครับเพราะว่าเป็นตัวที่อ่อนโยนมากเป็นพิเศษเลยอิงแนะนำว่าเวลาใช้เนี่ยให้โฟกัสกับการสระแค่ตรงหนังศีรษะเท่านั้นนะครับพยายามอย่าให้โดนเส้นผมมากนักหลังใช้แชมพูเสร็จเนี่ยแน่นอนว่าขั้นตอนต่อไปก็คือการใช้ conditioner เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่มีเส้นผมแห้งแตกเพราะว่าจะเป็นขั้นตอนที่เน้นส่วนผสมช่วยเคลือบคิวติเคิลหรือว่าสมานทำให้มันแข็งแรงมากขึ้นจริงๆในตลาดก็มี conditioner อยู่เยอะมากๆเลยนะครับแต่ว่าตัวหนึ่งที่เพื่อนๆหลายๆคนน่าจะคุ้นหูกันดีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าอิงเนี่ยชอบยกมาเป็นตัวอย่างบนช่องนี้ก็คือตัว Oya Manuka Honey Intense Daily Hair Mask นะครับตัวนี้ราคา690 บาทสำหรับ150 ml เพราะว่าเป็นตัวที่อิงช่วยคิดสูตรด้วยนะครับก็เลยสามารถแนะนำได้แบบเต็มปากเต็มคำอิงเลือกใช้ตัว Hydrolyzed Vegetable Protein นะครับหรือว่าโปรตีนจากพืชแล้วก็มีตัว Lordimonium Hydroxypurple Hydrolyzed Keratin 2ตัวนี้เนี่ยอิงได้มีโอกาสคุยกับนักวิจัยส่วนผสมตัวนี้นะครับเขาวิจัยเป็น10 เปเปอร์เลยชี้ว่าเขาเนี่ยสามารถทำหน้าที่สมานกระเบื้องบนเส้นผมได้ดีอุดช่องโหว่ที่แตกหักไปนะครับทำให้เส้นผมเราเนี่ยกลับมาดูเงางามก็เลยเป็นตัวหนึ่งที่อิงแนะนำได้เสมอเลยนะครับสำหรับใครที่มีผมแห้งแตกต่อไปเนี่ยอิงว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดแล้วสำหรับคนที่มีเส้นผมแตกหักนะครับนั่นก็คือการใช้ขั้นตอน leave on treatment หรือว่าสิ่ง
ที่ไม่ได้ล้างออกเพราะว่ามันจะสามารถบำรุงได้ยาวนานที่สุดในทั้งรูทีนของเราเลยในขั้นตอนนี้เนี่ยเองแนะนำว่าอย่าหาแค่ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเคลือบคิวติเคิลหรือว่าชั้นนอกเท่านั้นให้หาส่วนผสมที่สามารถเข้าไปถึงในชั้นคอร์เท็กซ์หรือว่าชั้นในของเส้นผมได้เลยจริงๆเนี่ยทางโอย่าเขาก็ออกผลิตภัณฑ์ใหม่มาอีกตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับตัวนี้เนี่ยเองไม่ได้ involve ในการคิดค้นสูตรเลยนะครับแต่ทางแบรนด์เขาส่งมาให้เมื่อเดือนก่อนนะครับแล้วก็พอมาอ่านส่วนผสมแล้วก็ลองใช้ดูเนี่ยพบว่าเขาทำถึงมากส่วนผสมเวอร์เกินราคามากเลยนะครับแล้วก็รู้สึกว่าเส้นผมเงาแข็งแรงจริงๆตัวนั้นก็คือ Oya Hair Gloss Leave-In Treatment ราคา690 บาทสำหรับ120 ml นะครับตัวนี้เนี่ยเขาใช้ส่วนผสมของ Keravis PE นะครับเป็นสุดยอด Hair Strengthener เป็นเหมือนโค้ชเบเบ้ของเส้นผมนะครับทำให้เส้นผมเนี่ยแข็งแรงนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมาจากบริษัทขายสารโครดาตัวแม่เลยจริงๆอิงเคยมีโอกาสคุยกับทีมวิจัยส่วนผสมตัวนี้จากฝรั่งเศสด้วยนะครับวิจัยเขาน่าประทับใจมากเขาใช้กล้องเลเซอร์สแกนเส้นผมเลยนะครับชี้ว่าโปรตีนพืชตัวนี้เนี่ยมันสามารถทะลุเส้นผมเข้าไปในชั้นคอร์เท็กซ์ได้เพื่อสมานโปรตีนเส้นผมที่แตกขาดจากการทำสีการย้อมการดัดต่างๆนะครับแล้วก็การโดนความร้อนแล้วก็ยังเคลือบชั้นคิวติเคิลหรือว่าชั้นกระเบื้องด้านนอกเส้นผมได้ด้วยแล้วก็วิจัยบนผมจริงเลยนะครับชี้ว่าเส้นผมเนี่ยแข็งแรงแล้วก็ลดอาการแตกหักได้นอกจากนี้เนี่ยเขาก็มีส่วนผสม polyquaternium 10 นะครับตัวนี้เนี่ยเองชอบมากๆเลยเพราะว่าเขาเป็นส่วนผสม anti static พูดง่ายๆว่าเขาเพิ่มประจุบวกให้กับเส้นผมนะครับให้เส้นผมเนี่ยพร้อมบวกนะครับเพราะว่าเวลาที่เส้นผมเรามันแตกหักเนี่ยมันจะมีประจุลบอยู่ค่อนข้างเยอะทำให้มันเนี่ยชี้ฟูนะครับหลักการเหมือนกับแม่เหล็กเลยนะครับเวลาประจุลบเจอประจุลบเนี่ยมันก็จะแยกออกจากกันเราถึงต้องเพิ่มประจุบวกอย่าง polyquaternium 10 ตัวนี้เข้าไปนะครับเพื่อทำให้ผมเนี่ยมันกลับมาติดกันใหม่ลดความชี้ฟูความแตกหักได้นะครับเป็นส่วนผสมที่ฉลาดมากๆเลยสุดท้ายเนี่ยมีกลุ่มซิลิโคนตัวเด็ดๆทั้งนั้นตัวพวกนี้เนี่ยโดยเฉพาะตัวอะมิโนไดเมทโคนเนี่ยเขาฉลาดมากๆเลยเป็นซิลิโคนหัวกะทิเด็กหน้าห้องเพราะว่าประจุของมันเนี่ยจะทำให้มันไปเกาะติดกับตัวคิวติเคิลที่เสียหายโดยเฉพาะเลยไม่ได้ไปเกาะกับจุดอื่นๆที่ไม่เสียหายนะครับทำให้เส้นผมเนี่ยเงาสวยทนต่อความร้อนนะครับแล้วก็ไม่สะสมบนหัวเหมือนกับซิลิโคนทั่วไปโดยรวมเนี่ยเองเลยว่าเป็นอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์จากแบรนด์ไทยนะครับที่ตั้งใจทำมากๆทั้งแพคเกจิ้งส่วนผสมราคาทุกอย่างเนี่ยเองรู้สึกว่ามันลงตัวก็เลยเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่อิงอยากคอยสนับสนุนนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยเดี๋ยวอิงจะใส่ลิงก์ไว้ให้ด้านล่างเช่นเคยนะครับแต่ว่าก็ไม่ต้องรู้สึกกดดันที่จะต้องซื้อเลยเอาที่คิดว่าส่วนผสมเหมาะแล้วก็ตอบโจทย์สำหรับคุณเลยนะครับสำหรับรูทีนแล้วก็เทคนิคการดูแลผมเสียผมแห้งแตกหักนะครับอิงมีคำแนะนำ2อย่างแรกเลยนะครับก็คือการทำ sandwich method หรือว่าการลง conditioner ก่อนลงแชมพูนะครับเพื่อให้ส่วนผสมซิลิโคนและ conditioning agents ต่างๆเนี่ยสามารถเข้าไปเคลือบเส้นผมปกป้องมันจากสารทำความสะอาดหรือว่า surfactants ในขั้นตอนแชมพูได้นะครับหลังจากนั้นเนี่ยพอแชมพูเสร็จแล้วปุ๊บก็ค่อยตามด้วย conditioner อีกรอบนึงเพื่อเคลือบเส้นผมอีกทีก็ได้นะครับหรือว่าสำหรับใครที่มีผมแห้งเสียขั้นรุนแรงสุดๆเลยนะครับอีกเทคนิคนึงที่ลองทำได้ก็คือ hair cycling แบบ no poo หรือว่า co-washing เป็นการสลับวันกันลงแชมพูนะครับแล้วก็ลงแค่ conditioner โดยไม่ต้องใช้แชมพูเลยอย่างเช่นในวันที่1แล้วก็วันที่2เนี่ยอาจจะใช้แค่ conditioner กับ leave on treatment ได้เลยส่วนวันที่3เนี่ยค่อยลงแชมพู conditioner แล้วก็ leave on treatment วันถัดมาก็ค่อยเริ่มต้นไซเคิลใหม่อีกรอบนึงนะครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยถ้าลองพลิกหลังกล่องดูส่วนผสมดูนะครับ conditioner ส่วนใหญ่เขาก็มี surfactant ให้อยู่แล้วอาจจะเป็นปริมาณน้อยหน่อยนะครับแต่ว่าก็สามารถช่วยขจัดความมันส่วนเกินได้เช่นกันเทคนิคนี้เนี่ยอาจจะเหมาะสำหรับใครที่ไม่ได้มีหนังศีรษะมันมากแต่ถ้าหนังศีรษะมันมากๆเลยนะครับก็อาจจะทำไม่ได้หรือว่าอาจจะต้องลดไซเคิลของ hair cycling เป็นวันเว้นวันแทนต่อไปเนี่ยมาพูดถึงปัญหาผมมันแล้วก็รังแคกันบ้างหลายๆคนอาจจะงงว่าทำไมถึงกรุ๊ปปิ้ง2ปัญหานี้เข้าด้วยกันก็เพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมมันมักเป็นสาเหตุของรังแคและรูทีนที่ช่วยผมมันได้เนี่ยก็จะเป็นรูทีนเดียวกับที่ช่วยรังแคได้เช่นกันเพราะว่ารังแคเนี่ยมันเกิดจากหนังศีรษะที่ผลิตความมันเยอะจนเกินไปนะครับทำให้ตัวยีสต์ที่มีชื่อว่า Malassezia furfur นะครับตัวนี้เนี่ยมันจะไปกินน้ำมันส่วนเกินแล้วก็ผลิตสิ่งที่เรียกว่า oleic acid ออกมาเยอะนะครับตัวนี้เนี่ยเป็นตัวร้ายที่ทำให้หนังศีรษะเนี่ยระคายเคืองแล้วก็อักเสบซึ่งร่างกายเนี่ยก็จะต่อต้านโดยการผลิตเซลล์ออกมาเยอะจนเกินไปนะครับนำไปสู่รังแคที่เราเห็นได้นั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าเกิดพูดถึงรูทีนเนี่ยแน่นอนว่าต้องหาแชมพูที่มี surfactant หรือว่าสารทำความสะอาดที่รุนแรงหน่อยตัวหนึ่งที่อิงก็แนะนำอยู่บ่อยๆสำหรับคนรอบข้างที่มีปัญหานี้นะครับก็คือตัว Head and Shoulders Shampoo จะเป็นสูตร 2 in 1หรือว่าจะเป็นสูตรเบสิกเลยก็ได้นะครับเป็นตัวที่คิดว่าราคาน่ารักแล้วก็ส่วนผสมเนี่ยมีงานวิจัยสนับสนุนแบบเห็นผลจริงๆเขาใช้สารทำความสะอาดตัวที่แรงหน่อยนะครับตัว Sodium Lauryl Sulfate หรือว่า SLES สามารถขจัดความมันส่วนเกินได้ดีมากๆแล้วก็มีส่วนผสมของ Pyroxetone Olamine นะครับเป็นตัวที่สามารถลดยีสต์ตัว Malassezia ได้นะครับภายใน4สัปดาห์แล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างอ่อนโยนต่อหนังศีรษะมากกว่าส่วนผสมอื่นๆที่มักใช้ในการรักษารังแคกันอีกส่วนผสมหนึ่งที่มีงานวิจัยสนับสนุนพอๆกันเลยนะครับก็คือตัว Selenium Sulfide หาได้ในแชมพูอย่าง
เช่นตัว Vichy Durcos Anti Dandruff Shampoo ตัวนี้นะครับราคา550 บาทสำหรับ200 ml ตัวนี้เขาก็ใช้สารทำความสะอาดตัว SLES เหมือนกันเลยนะครับขจัดความมันส่วนเกินได้ดีมากๆแล้วก็ยังมีโบนัสด้วยนะครับตัว Salicylic Acid สามารถช่วยขจัดความมันได้เพิ่มเติมตัวนี้อิงก็ใช้หมดมาหลายขวดแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่าราคาก็จะแพงกว่าตัว Head and Shoulders นิดนึงแต่ส่วนตัวเนี้ยอิงแอบชอบตัว Durcos มากกว่านิดนึงด้วยนะครับเพราะว่าเขาไม่ได้ใช้สารกันบูดตัว Methyl Isothiozolinone เป็นตัวที่อยู่ใน Head and Shoulders ตัวเมื่อกี้นะครับแล้วก็จริงๆเนี่ยพบอาการของคนแพ้เยอะนิดนึงอีกออปชั่นหนึ่งนะครับก็คือการหาแชมพูที่มีส่วนผสมของ Ketoconazole ตัวนี้เป็นยานะครับอิงไม่สามารถพูดสรรพคุณได้ถ้าอยากใช้เนี่ยต้องปรึกษาคุณหมอหรือว่าเภสัชก่อนเป็นส่วนผสมที่ใช้ในการรักษารังแคมายาวนานแล้วนะครับแต่ว่ามีโอกาสการระคายเคืองสูงกว่าตัว Pyroxazolamine แล้วก็ Selenium Sulfide ที่ได้เล่าไปต่อไปเนี่ยสำหรับคนที่มีปัญหาผมมันแล้วก็รังแคเนี่ยก็คือขั้นตอน conditioner นะครับซึ่งส่วนตัวเนี่ยอิงคิดว่าอาจจะไม่ได้จำเป็นมากสามารถใช้เป็นตัวไหนก็ได้ที่เราชอบแต่สิ่งที่สำคัญก็คือเวลาใช้เนี่ยระวังอย่าให้โดนหนังศีรษะเยอะนะครับเพราะว่ามันอาจจะทำให้หัวมันกว่าเดิมแล้วก็ปัญหาแย่ลงจริงๆถ้าเกิดใครผมสั้นแบบอิงเนี่ยแล้วก็ไม่ได้มีปัญหาผมแตกปลายผมแห้งเสียเนี่ยเอาตรงๆอิงว่าอาจจะข้ามขั้นตอนนี้ไปเลยก็ได้สำหรับรูทีนปัญหานี้เนี่ยอิงแนะนำว่าตัว Pyroxazolamine กับ Selenium Sulfide เนี่ยจริงๆไม่จำเป็นต้องทำ hair cycling ก็ได้นะครับเพราะว่าส่วนผสม2ตัวนี้ค่อนข้างอ่อนโยนอยู่แล้วสามารถใช้ได้ทุกวันเลยหลักๆก็คือต้องทิ้งไว้บนหัวประมาณ 1-2 นาทีก่อนล้างออกแต่ว่าถ้าเกิดใครใช้ตัว Ketoconazole เนี่ยตัวนี้อิงว่าควรจะทำ hair cycling เพราะว่าเป็นส่วนผสมที่ค่อนข้างรุนแรงนะครับอาจจะทำให้เกิดการระคายเคืองแล้วก็เส้นผมเนี่ยแห้งแตกจนเกินไปใช้ Ketoconazole ต่อเนื่อง 3-4 วันนะครับโดยที่ทิ้งเอาไว้บนหัว 3-5 นาทีหลังจากนั้นเนี่ยทุกอาทิตย์ใช้แค่ 2-3 ครั้งก็พอโดยวันที่พักเนี่ยใช้เป็นแชมพู Pyroxazolamine หรือว่า Selenium Sulfide แทนได้อีกเทคนิคหนึ่งที่อยากแนะนำมากๆเลยนะครับที่มันกำลังไวรัลมากเลยบน TikTok ฝั่งตะวันตกก็คือการใช้พวก micellar water นะครับเทใส่ขวดสเปรย์แล้วก็ใช้คุมความมันระหว่างวันได้เลยปกติเนี่ยอิงจะค่อนข้างแอนตี้การ DIY การใช้สกินแคร์มากๆแต่อันเนี้ยขอยืนยันว่าเป็นเทคนิคที่ฉลาดแล้วก็ค่อนข้างเวิร์กทางเคมีเพราะว่า micellar water เนี่ยเขาจะมีส่วนผสมของ micelle เป็นโมเลกุลที่เข้าไปจับกับน้ำมันแล้วก็ขังมันไว้ในกรงเวลาที่เราใช้เป็นสเปรย์บนหนังศีรษะมันๆหรือว่าเส้นผมที่มันระหว่างวันเนี่ยมันก็จะช่วยคุมความมันได้นะครับคล้ายๆกับการใช้ dry shampoo เลยแต่ส่วนตัวอิงชอบมากกว่า dry shampoo เยอะมากเพราะว่า dry shampoo ส่วนใหญ่น้ำหอมฉ่ำเลยนะครับส่วนผสมเนี่ยโอกาสการแพ้สูงมากเสี่ยงทำให้ปัญหาอย่างรังแคแย่ลงกว่าเดิมได้แต่ micellar water ถ้าเลือกสูตรที่ถูกต้องนะครับอย่างเช่นตัว CeraVe ตัวนี้ตัวสีจันตัวนี้นะครับหรือว่าจะเป็น Bioderma สีชมพูตัวนั้นก็ได้ตัวพวกนี้เนี่ยไม่มีน้ำหอมนะครับแล้วก็ส่วนผสมเรียบง่ายนะครับโอกาสการแพ้ต่ำสุดท้ายนะครับมาดูผลิตภัณฑ์แล้วก็รูทีนสำหรับผมร่วงกันบ้างก่อนอื่นเลยมันคืออะไรและเกิดจากอะไรผมร่วงเนี่ยต้องแยกให้ถูกก่อนนะครับว่าร่วงจากไหนร่วงจากเส้นผมเพราะว่า cuticle หรือว่า cortex มันแห้งจนแตกแล้วก็ขาดหลุดร่วงออกไปนะครับหรือว่าจะร่วงที่รากผมกันแน่ถ้าเกิดเป็นแบบแรกเนี่ยกลับไปแก้ไขด้วยรูทีนตอนต้นของวิดีโอได้เลยนะครับนั่นก็คือการใช้แชมพูอ่อนโยน conditioner แล้วก็ leave on treatment ช่วยเคลือบเส้นผมแต่ถ้าเกิดร่วงจากรากเนี่ยอันเนี้ยเริ่มเป็นปัญหาใหญ่นิดนึงและเป็นวาระแห่งชาติประมาณหนึ่งต้องรีบหาสาเหตุก่อนเลยนะครับเพราะว่าผมร่วงจากรากเนี่ยมันเกิดได้จากหลายปัจจัยมาก androgenic alopecia นะครับร่วงจากพันธุกรรมเป็น traction alopecia นะครับร่วงจากการที่เราดึงมันเยอะเกินไป telogen effluvium นะครับร่วงจากความเครียด alopecia areata นะครับหรือว่าร่วงจากภูมิคุ้มกันที่มันทำลายตัวเองแล้วยังมีอีกเป็นร้อยสาเหตุเลยที่สามารถเกิดขึ้นได้ถ้ายังไม่รู้สาเหตุจะยังไม่สามารถรักษาได้ตรงจุดเพราะฉะนั้นแนะนำว่าให้ปรึกษาคุณหมอก่อนนะครับเพราะว่าอาจจะมีการใช้ยาหรือว่าหัตถการต่างๆที่เข้ามาช่วยรักษาโรคด้วยแต่ว่าในส่วนของ hair care ต่างๆที่เราสามารถใช้ที่บ้านเนี่ยมีอะไรที่แนะนำได้บ้างจริงๆอิงเคยมีวิดีโอตรงปกหรือจกตารีวิวพวกแชมพูแล้วก็ conditioner ต่างๆที่เป็นตัวยอดฮิตสำหรับปัญหาผมร่วงแล้วนะครับตัวที่อิงแนะนำในวิดีโอนั้นเนี่ยก็คือตัวนี้เลยนะครับ Clear ScalpCeuticals Hair Fall Resist Shampoo บวก Conditioner ราคาเซตละ398 บาทนะครับลายนี้เนี่ยเขาใช้ส่วนผสมของ Folly Lock 5% เป็นส่วนผสมเฉพาะของทางแบรนด์เขานะครับเขาผสานตัว Pyroxazolamine เข้ากับ Dimethicone ทางแบรนด์บอกว่าทำให้ผมขึ้น 6,540 เส้นใน2อาทิตย์ซึ่งก็ต้องถือคติฟังหูไว้หูนิดนึงนะครับเหมือนกับฟังหมอดูเปิดไพ่นิดนึงเพราะว่าเป็นวิจัยจากทางแบรนด์เองแต่ส่วนตัวเองก็คิดว่าเป็นตัวที่น่าประทับใจสำหรับราคานี้โดยเฉพาะเมื่อเทียบกับคู่แข่งในตลาดที่ราคาใกล้เคียงกันนะครับอิงว่าตัวเนี้ยเขาวิจัยมาค่อนข้างดีอีกอย่างหนึ่งที่สามารถใช้ได้เนี่ยก็คือพวก hair tonic ที่ใช้สำหรับรากผมซึ่งจริงๆเนี่ยเองก็เคยมีวิดีโอแนะนำแล้วเช่นกันนะครับสามารถกดดูได้ตัวที่เด่นจากวิดีโอนั้นเนี่ยก็คือตัว Nectar Pharma Intense Hair Serum 790 บาทสำหรับ50 ml ตัวนี้นะครับมีส่วนผสมของ Capixel Redensel แล้วก็ Procapel นะครับเป็น3ตัวที่มีงานวิจัยสนับสนุนดีมากๆเลยว่าสามารถช่วยให้ผมร่วงจากรากเนี่ยลดลงได้อิงว่าตัวนี้เนื้อสัมผัสดีใช้ง่ายนะครับแล้วก็หาซื้อในไทยได้ด้วยอีกตัว
หนึ่งที่หายากหน่อยนะครับแต่ว่าส่วนผสมดีกว่าอีกนะครับก็คือตัว The Ordinary Multi-Peptide Serum for Hair Density ราคาประมาณ800 บาทสำหรับ60 ml เพราะว่าตัวเนี้ยมีทั้ง Capixyl Redensyl แล้วก็ Procapil แต่เพิ่มเติมมาอีกนะครับตัว Anagain Bicapil แล้วก็ Caffeine คือรวมดาราตัวท็อปตัวแม่ช่อง7ช่อง3ช่องวันมาครบเลยนะครับและแน่นอนนะครับอีกอย่างหนึ่งที่สามารถทำได้สำหรับผมร่วงจากรากเนี่ยก็คือการทานอาหารเสริมซึ่งแน่นอนว่าก็มีตัวเลือกในตลาดอยู่เยอะมากนะครับแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่ามันจะดีทุกตัวลองกดรีวิวตรงปกหรือจกตาอาหารเสริมเส้นผมของอิงได้นะครับสิ่งหนึ่งที่อยากจะฝากเอาไว้แบบต้องจำให้ขึ้นสมองเลยนะครับทุกคนเข้ามาใกล้ๆปัญหาผมร่วงจากรากเนี่ยส่วนใหญ่เป็นโรคเรื้อรังไม่ใช่อาการป่วยระยะสั้นนะครับแปลว่าอะไรแปลว่าเวลาที่เราใช้ผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามที่อิงได้อธิบายมาเนี่ยต้องใช้อย่างต่อเนื่องถ้าหยุดใช้เนี่ยผมก็จะกลับมาร่วงเหมือนเดิมยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นภาพนะครับสมมติคุณเป็นหวัดไม่สบายนะครับถ้ากินยาเนี่ยคุณก็หายหวัดเสร็จปุ๊บก็ไม่ต้องกินยาต่อก็ได้เพราะว่าหวัดนั้นเนี่ยมันเป็นอาการป่วยระยะสั้นแต่ถ้าเกิดคุณเป็นโรคเบาหวานนะครับคุณก็ต้องกินยาไปตลอดชีวิตเลยให้น้ำตาลเนี่ยมันไม่ขึ้นมาสูงโรคผมร่วงก็เหมือนกันเพราะฉะนั้นความสม่ำเสมอเป็นอะไรที่สำคัญที่สุดนะครับถ้าเจออะไรที่เวิร์กแล้วเนี่ยให้ใช้ต่อไปนานๆนะครับอย่าสลับ hair care บ่อยละครับและนี่ก็คือสรุป hair care routine ของอิงสำหรับปัญหาผมที่พบบ่อยที่สุดนะครับก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์แล้วก็สามารถช่วยเพื่อนๆทุกคนเนี่ยให้เลือกซื้อสินค้าได้ง่ายขึ้นนะครับถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกด like subscribe แล้วก็แชร์ให้อิงด้วยนะครับใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ได้ด้านล่างเลยนะครับเดี๋ยวอิงจะมาช่วยตอบฝากติดตามอิงได้บนช่องทางโซเชียลมีเดียอื่นด้วยนะครับก็อาจจะมีคอนเทนต์เกี่ยวกับ hair care อาหารเสริมหรือว่า skin care ต่างๆที่ไม่ได้พูดถึงอยู่บนช่องนี้สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากๆเช่นเคยนะครับที่ให้อิงได้เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตของเพื่อนทุกคนดาวไว้เราเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย